ตุ๋ยใส่แน่นอนหรอกนี่อ๋อนี่มาให้ตัวนี้โอเคอืตุ๋ยใส่แน่นอนหรอกนี่รสหมดเลยใส่เลยอู้ตึงเลยอู้ตึงหนาเลยวะวันนี้ผมสั่งพิเศษนะครับหัวแซ่บบึ้งอ่ะเพื่อเบียร์ทั้งไห้ละลายในปากเลยก๋วยเตี๋ยววังชะโอนนะพี่น้องเด้อนี่คือก๋วยเตี๋ยววังชะโอนในบัวขาวแซ่บผมว่าแซ่บหอมใส่กะปิหอมกะปิกินน้ำกันแล้วพี่น้องเด้อว่าหอมเนี่ยหอมครับ
อืมแบบนี้แบบอืมที่บอกว่าเต็มเพิ่นอะเหนียวหนุ่มที่เหลือเหนียวหนุ่มลื่นเลย เห็นว่าผมดูดมันเขาไปปึ๊ดเลยร้านเพิ่นอยู่ในโตอำเภอบัวขาวเลยอำเภอเชียงรายเลย อยู่ติดถนนเลยก๋วยเตี๋ยววังชะโอนนะครับของกุชินารายณ์บูเชียงรายผ่านไปมุกไปคนกันมาแต่คอนแกนกะก้อนหอดไปสถานีตำรวจพี่น้องเอาพี่น้องก็เลยไกลไปแวะมาแวะครับก๋วยเตี๋ยววังชะโอนอร่อยจริงเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้นกำลังมือนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกินหนาพรไหมครับสวัสดีครับ